กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นนะคะรายงานว่าพายุไต้ฝุ่นจรวัตค่ะได้พัดเข้าถล่มหมู่เกาะโอกินาวาทางตอนใต้ของประเทศอย่างหนักส่งผลให้เกิดกระแสลมแรงและฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องส่วนถนนหลายสายบนเกาะไม่สามารถใช้การได้ขณะที่ความเร็วลมสูงสุดนะคะใกล้ศูนย์กลางของพายุวัดได้ที่234 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางด้านตำรวจบนเกาะโอกินาวาค่ะเปิดเผยว่าขณะนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้ว56 คนส่วนประชาชนกว่า 226,000 ครัวเรือนไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ในช่วงที่พายุพัดถล่มนะคะและล่าสุดก็มีรายงานว่าญี่ปุ่นได้ออกมาประกาศเตือนให้ประชาชนกว่า 14,000 คนอพยพออกจากพื้นที่ประสบภัยแล้วทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยายังได้ประกาศเพิ่มเติมว่าพายุไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวมีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวพาดผ่านกรุงโตเกียวและพัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีความเร็วลมอยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะจึงเตือนให้ประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนั้นเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางเนื่องจากอิทธิพลของพายุจะทำให้ฝนตกติดต่อกันไปจนถึงวันจันทร์นี้ค่ะ